อาจารย์คะแล้วถ้าหลังจากที่ได้มีความพยายามที่จะตั้งครรภ์ตามธรรมชาติแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จเมื่อไหร่เราถึงจะเรียกว่าเป็นภาวะมีบุตรยากคะค่ะก็สำหรับภาวะมีบุตรยากในทางการแพทย์นะคะเราจะวินิจฉัยนะคะต่อเมื่อมีเพศสัมพันธ์นะคะอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องอย่างน้อยประมาณ1ปีขึ้นไปแล้วไม่ตั้งครรภ์นะคะแต่ว่านะคะพบว่าในปัจจุบันนี้คนที่มาปรึกษาเรื่องของมีบุตรยากเนี่ยปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลยที่เจอนะคะก็คือว่าเราไม่ได้มีเพศสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของปัจจัยเรื่องของการทำงานเรื่องของการที่สามีภรรยาไม่ได้อยู่ด้วยกันอาจจะทำงานคนละจังหวัดนะคะทำให้ไม่มีโอกาสได้มาเรียกว่ามีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอนั่นเองนะคะทีนี้บางท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอคืออะไรนะคะการมีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอคือการที่เรามีเพศสัมพันธ์ทุกๆ1หรือ2วันตลอด1ปีนะคะถ้าเกิดว่าใครทำได้แบบนี้นะคะประมาณ 90% ขึ้นไปจะสามารถตั้งครรภ์เองได้ตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะทีนี้นะคะในกรณีที่เรานะคะยังไม่เข้าข่ายก็คือว่ายังมีเพศสัมพันธ์ไม่สม่ำเสมอแหละแต่ว่าเราต้องการที่จะมีบุตรเร็วๆนะคะอันนี้ก็ส่วนใหญ่จะมาปรึกษาในกรณีนี้มากกว่าค่ะแล้วสาเหตุของคนที่มีบุตรยากค่ะอาจารย์ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นจากสาเหตุใดๆคะค่ะก็สำหรับในกรณีที่มีบุตรยากนะคะอันแรกก็คืออย่างที่บอกว่าโดยมากจะเป็นเรื่องของมีเพศสัมพันธ์เองเนี่ยแหละที่ไม่สม่ำเสมอเลยนะคะแต่ว่าปัจจัยที่เป็นปัญหาเลยจริงๆก็มีเหมือนกันนะคะสำหรับผู้ที่มีเพศสัมพันธ์ได้สม่ำเสมอแล้วยังไม่ตั้งครรภ์ปัจจัยแรกนะคะก็คือจะเป็นปัจจัยทางด้านของฝ่ายหญิงแล้วก็ปัจจัยส่วนที่2ก็คือจะเป็นปัจจัยเรื่องของฝ่ายชายนะคะปัจจัยของฝ่ายหญิงนะคะก็จะประกอบไปด้วยในเรื่องของการตกไข่นะคะก็คือว่ามีปัญหาเรื่องไข่ไม่ตกนั่นเองนะคะอันที่2นะคะก็คืออาจจะเป็นปัจจัยในแง่ของท่อนำไข่ก็คือมีการอุดตันก็คือจะเป็นเรื่องของภาวะเป็นหมันนะคะซึ่งตรงนี้เราอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้นะคะปัจจัยที่3ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพยาธิสภาพนะคะไม่ว่าจะที่รังไข่หรือมดลูกก็คือในกรณีที่มีถุงน้ำรังไข่หรือซีสนั่นเองนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเนื้องอกมดลูกนั่นเองทำให้มีบุตรยากนะคะส่วนปัจจัยทางฝ่ายชายค่ะโดยมากแล้วนะคะก็สามารถเกิดได้จาก2อย่างนะคะอันแรกก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานของอวัยวะเพศเองก็คือจะเป็นเรื่องของการแข็งตัวเรื่องของการหลั่งน้ำอสุจิที่ทำได้ไม่สมบูรณ์นะคะปัจจัยส่วนที่2ที่จะเจอเยอะกว่าก็คือจะเป็นเรื่องของความเข้มข้นหรือว่าความสมบูรณ์ของน้ำอสุจินั่นเองที่อาจจะน้อยเกินไปทำให้ไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ค่ะทีนี้ถ้าสมมุติว่าคู่สมรสสนใจที่จะเข้ามาปรึกษาเรื่องของปัญหาการมีบุตรยากทางโรงพยาบาลค่ะมีขั้นตอนการประเมินคู่สมรสอย่างไรบ้างคะค่ะก็สำหรับผู้ที่สนใจนะคะจะเข้ามาประเมินภาวะมีบุตรยากนะคะสิ่งที่สำคัญเลยจะต้องเข้ามาทั้ง2คนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าปัจจัยมีทั้งจากฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะคะซึ่งจากที่เรียกว่าจากข้อมูลทางการแพทย์เลยนะคะพบว่าปัจจัยของทั้ง2ฝ่ายเนี่ยมีมากพอๆกันฝ่ายหญิงเนี่ยเจอถึง 40-50% ในขณะที่ฝ่ายชายนะคะเจอประมาณ 30-40% นะคะส่วนอีก 10% ที่เหลือก็คือจะเป็นภาวะที่ไม่ทราบสาเหตุหมายความว่าเข้ามาตรวจแล้วอาจจะปกติดีทั้งคู่ก็ได้นะคะทีนี้เวลาที่เราต้องการที่จะเข้ามาปรึกษานะคะภาวะมีบุตรยากเนี่ยอันแรกเลยนะคะก็ควรจะต้องงดนะคะมีเพศสัมพันธ์อย่างน้อย 1-2 วันนะคะก่อนที่จะเข้ามาตรวจค่ะเพราะว่าฝ่ายชายเราจำเป็นจะต้องได้รับการตรวจร่างกายทั่วไปแล้วก็ตรวจน้ำเชื้อซึ่งน้ำเชื้อจะสมบูรณ์คือเราจะต้องเก็บมันไว้ประมาณสัก 1-2 วันถ้าหากว่าเราเพิ่งมีเพศสัมพันธ์เมื่อเช้าแล้วมาตรวจในตอนนี้บางทีน้ำเชื้อที่ตรวจก็คืออาจจะอ่อนกว่าค่ามาตรฐานซึ่งมันก็ไม่ใช่ค่าจริงของเรานะคะส่วนของฝ่ายหญิงเนี่ยก็ต้องงดมีเพศสัมพันธ์เช่นเดียวกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะมีการตรวจภายในร่วมด้วยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นการตรวจภายในเพื่อประเมินปากมดลูกนะคะมีการอัลตราซาวด์เพื่อประเมินมดลูกแล้วก็รังไข่แล้วก็จะมีการตรวจในเรื่องของการฉีดสีดูท่อนำไข่เพื่อดูว่ามีการอุดตันหรือไม่นะคะนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของการตรวจสุขภาพทั่วไปนั่นเองค่ะมีคำถามมาค่ะอาจารย์จำเป็นไหมคะว่าต้องมาในวันที่เท่าไหร่ของรอบเดือนต้องรอให้ประจำเดือนหมดก่อนไหมหรือว่ามาได้ตลอดเลยก็ถ้าสำหรับฝ่ายหญิงนะคะแน่นอนว่าเรามีการตรวจภายในร่วมด้วยไม่ควรมาในช่วงที่กำลังเป็นประจำเดือน
แต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องมาก่อนหรือหลังมีรอบเดือนนะคะสามารถมาได้ตลอดนะคะส่วนฝ่ายชายค่ะมาได้ทุกวันนะคะเช่นเดียวกันแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปว่าจะต้องงดมีเพศสัมพันธ์หรืองดการหลั่งน้ำอสุจิมาประมาณ 1-2 วันนั่นเองค่ะอาจารย์คะภาวะท่อนำไข่อุดตันเราสามารถพบได้บ่อยแค่ไหนแล้วแนวทางในการรักษาการวินิจฉัยอย่างไรบ้างคะค่ะก็ภาวะท่อนำไข่อุดตันนะคะถ้าในกรณีที่คนไข้ไม่มีประวัติที่ได้รับการผ่าตัดมาก่อนเนี่ยตรงนี้สามารถเจอได้แต่ว่าไม่เยอะมากนะคะโดยมากอาจจะเป็นแค่การอุดตันแบบชั่วคราวนะคะเพราะว่าอย่างที่ตามธรรมชาตินะคะในท่อนำไข่ของเราค่ะจะมีการหลั่งสารคัดหลั่งออกมาคล้ายๆตกขาวแบบนี้แหละค่ะออกมาจากท่อนำไข่ซึ่งในบางรายนะคะตัวมูกตัวนี้มันอาจจะเหนียวจนเกินไปทำให้เหมือนไปอุดตันท่อชั่วคราวนะคะทำให้เหมือนเราอะค่ะมีภาวะเป็นหมันชั่วคราวทีนี้พอเวลาที่มารับการฉีดสีเนี่ยตัวสีเนี่ยจะไปช่วยเหมือนกับกระทุ้งค่ะให้มูกตัวนี้มันหลุดออกไปเพราะฉะนั้นนะคะก็เลยมีรายงานว่าหลังจากที่มาฉีดสีแล้วเนี่ยเราพบว่าท่อนำไข่สามารถที่จะเรียกว่าโฟลว์ได้ดีนะคะสามารถเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์เองตามธรรมชาติได้ด้วยค่ะมีคำถามเข้ามาอย่างเลยค่ะจ๊ะถ้ากรณีเป็นเนื้องอกมดลูกขนาดประมาณสัก1 เซนค่ะจ๊ะโอกาสในการตั้งครรภ์เองตามธรรมชาติมีมากน้อยแค่ไหนคะก็ถ้าเกิดว่าในกรณีของเนื้องอกมดลูกนะคะขนาดเล็กไม่มีอาการเนี่ยจริงๆแล้วสามารถที่จะตั้งครรภ์เองได้ถ้าเกิดว่าในตำแหน่งของเนื้องอกนั้นไม่ได้ขวางทางเข้าของเชื้ออสุจินะคะเพราะมดลูกของเราจะมีลักษณะคล้ายๆกับฝรั่งเนาะเพราะฉะนั้นคือเราเนื้องอกมันสามารถอยู่ได้ทั่วบริเวณขึ้นกับว่าจะไปเกิดตรงไหนถ้าหากว่าไม่ได้เกิดในใกล้ๆบริเวณของปากมดลูกโดยมากก็จะไม่มีผลกับการตั้งครรภ์ค่ะมีคำถามใหม่ละค่ะดิฉันเป็นช็อกโกแลตซิสค่ะเป็นถุงน้ำที่รังไข่มีโอกาสตั้งครรภ์ได้ตามธรรมชาติไหมคะค่ะถ้าในกรณีของถุงน้ำรังไข่นะคะแล้วมีอาการปวดท้องประจำเดือนร่วมด้วยสงสัยเรื่องของช็อกโกแลตซีสนะคะก็คือในกรณีของช็อกโกแลตซีสหรือผังผืดในอุ้งเชิงกรานที่ทำให้เราปวดท้องประจำเดือนหนักๆเนี่ยตัวนี้นะคะมีรายงานว่ามีผลทำให้โอกาสการตั้งครรภ์ลดลงนะคะเพราะว่าตัวเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่หรือช็อกโกแลตซีสเนี่ยมันจะหลั่งสารนะคะที่ทำให้เกิดการอักเสบภายในอุ้งเชิงกรานนะคะซึ่งจะไปกระทบการฝังตัวของตัวอ่อนได้นะคะถ้าหากว่าวินิจฉัยนะคะก่อนตั้งครรภ์แล้วพบว่ามีภาวะมีบุตรยากร่วมด้วยแนะนำให้รักษาก่อนนะคะซึ่งการรักษาก็จะใช้ในลักษณะของการผ่าตัดเพื่อมีบุตรนั่นเองค่ะอาจารย์คะอยากจะปรึกษาค่ะวิธีการรักษาภาวะมีบุตรยากมีวิธีใดบ้างคะค่ะก็วิธีรักษาภาวะมีบุตรยากนะคะอันแรกเลยก็คือถ้าเกิดว่าเราตรวจแล้วพบว่ามีปัญหาที่ส่วนไหนเราก็จะต้องรักษาในส่วนนั้นนะคะทีนี้วิธีรักษาเนี่ยก็จะขึ้นกับว่าเวลาที่มาตรวจแล้วเจออะไรถ้าหากว่าเจอภาวะเป็นหมันอย่างเช่นพบว่าท่อนำไข่ตันเนี่ยก็แปลว่าอาจจะต้องมาผ่าตัดเพื่อต่อท่อนำไข่ซึ่งตรงนี้เราจะแนะนำเฉพาะในผู้ที่เป็นหมันจากการผ่าตัดนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นลักษณะของเป็นหมันตามธรรมชาติเนี่ยตรงนี้ยังไม่มีการรักษานะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะว่าตรวจแล้วพบว่ามีภาวะตกไข่ที่ผิดปกติค่ะการรักษาก็คือจะเป็นการให้ยากระตุ้นให้เกิดการตกไข่ร่วมกับการฉีดน้ำเชื้อเข้าไปในโพรงมดลูกนะคะตรงนี้ก็จะเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ให้มากขึ้นแต่ว่าถ้าหากสมมติมาตรวจแล้วพบว่ามีปัญหาที่น้ำเชื้ออสุจิเลยก็คือมีเชื้อที่อ่อนนะคะคำว่าเชื้ออ่อนคืออะไรคือถ้าเกิดว่าน้อยกว่า10 ล้านคือ10 ล้านตัวต่อ1 cc ค่ะจะถือว่าเชื้อค่อนข้างน้อยละถ้าหากว่าต้องการตั้งครรภ์เองตามธรรมชาติเนี่ยจะค่อนข้างเรียกว่ายากนิดนึงนะคะเราก็อาจจะแนะนำเรื่องของเทคโนโลยีช่วยกันเจริญพันธุ์ในเรื่องของการทำ ICSI หรือทำ IVF นั่นเองค่ะพูดถึง ICSI กับ IVF ค่ะอาจารย์ข้อแตกต่างบางคนบอกทำ ICSI บางท่านบอกทำ IVF สรุป2เทคนิคนี้แตกต่างกันอย่างไรคะก็ทั้ง ICSI และ IVF เนี่ยเป็นการปฏิสนธินะคะข้างนอกหมายความว่าโดยวิธีการในเบื้องต้นเนี่ยเหมือนกันนะคะจะต้องมีการให้ยาเพื่อกระตุ้นให้เกิดการตกไข่ก่อนแล้วก็ต้องมีการเก็บไข่ในฝ่ายหญิงนะคะแล้วก็จะมีการเก็บน้ำเชื้อในฝ่ายชายค่ะเพื่อเอาเชื้ออสุจิเนี่ยมาผสมข้างนอกนะคะทีนี้คำว่า ICSI ก็คือการที่
แพทย์นะคะคัดเลือกตัวสเปิร์มนะคะที่ดีที่สุดแล้วเราก็ยิงเข้าไปในไข่เลยก็คือจะเกิดการปฏิสนธิเลยนะคะแต่ในขณะที่ IVF เนี่ยเราจะเอาน้ำเชื้อมาแล้วก็เอาไข่ลงไปแล้วก็ให้เชื้ออสุจิตัวที่แข็งแรงที่สุดอะค่ะสามารถทะลุทะลวงเข้าไปเกิดการปฏิสนธิเองตามธรรมชาติแต่อยู่ภายนอกร่างกายนะคะทั้ง2วิธีนี้เราจะเลี้ยงภายนอกจนกระทั่งได้เป็นตัวอ่อนก่อนหลังจากนั้นเราจึงจะนำตัวอ่อนเนี่ยเข้าไปฝังในโพรงมดลูกแล้วก็จึงจะเกิดการตั้งครรภ์ต่อไปค่ะทีนี้ถามว่าแล้วเราจะเลือกวิธีไหนระหว่าง ICSI กับ IVF นะคะก็จะขึ้นกับความเข้มข้นของเชื้ออสุจิค่ะที่ของคุณฝ่ายชายเนี่ยเก็บออกมานะคะถ้าเกิดว่าน้ำเชื้อน้อยกว่า10ล้านตัวโอกาสในการทำ IVF แล้วสำเร็จจะค่อนข้างต่ำเราก็จะแนะนำให้ทำ ICSI เลยนั่นเองค่ะโอกาสสำเร็จค่ะอาจารย์ของเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ในแต่ละวิธีค่ะอาจารย์มากน้อยเท่าไหร่คะก็สำหรับโอกาสนะคะที่จะประสบความสำเร็จจากการใช้เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์นะคะก็คือในกรณีที่ฝ่ายหญิงนะคะไม่มีภาวะท่อนำไข่ตันแล้วเราเลือกใช้วิธีการทำเรียกว่ากินยากระตุ้นตกไข่แล้วก็ทำการฉีดน้ำเชื้อเข้าโพรงมดลูกเนี่ยที่เรียกว่า IUI นะคะในกรณีที่ฝ่ายหญิงอายุยังไม่ถึง30ปีค่ะโอกาสสำเร็จจะอยู่ที่ 15-20% นะคะโดยที่ตรงนี้เราจะทำกันประมาณ 3-6 รอบแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำครบ6ครั้งแล้วยังไม่ตั้งครรภ์จะแนะนำให้ไปทำวิธีอื่นต่อไปค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าฝ่ายหญิงอายุเกิน30ปีโอกาสสำเร็จจากการทำ IUI เนี่ยจะน้อยกว่า 10% นะคะก็ค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าเราเลือกวิธีการทำ ICSI หรือ IVF นะคะโอกาสสำเร็จจากการตั้งครรภ์นะคะจะสูงถึงประมาณ 30% เลยทีเดียวค่ะคำถามสำคัญเลยค่ะอาจารย์แล้วน้องน้อยนะคะที่เกิดจากเทคโนโลยีการช่วยเจริญพันธุ์เนี่ยค่ะจะปกติเหมือนกับเด็กที่เกิดโดยวิธีธรรมชาติไหมคะค่ะก็มีเรียกว่าเนื่องจากว่าเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ในประเทศไทยเราก็มีมานานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็มีการเก็บข้อมูลนะคะมาตลอดนะคะพบว่านะคะเด็กที่เกิดจากการทำเด็กหลอดแก้วนะคะในทุกๆวิธีนะคะพบว่าไม่มีความแตกต่างในแง่ของสติปัญญา IQ หรือว่าความพิการกับเด็กที่เรียกว่าตั้งครรภ์เองตามธรรมชาติเลยนะคะแล้วข้อดีของการทำ ICSI หรือ IVF เนี่ยข้อดีก็คือว่าถ้าหากว่าคุณแม่ท่านไหนนะคะมีความกังวลมากๆในแง่ของความผิดปกติของเด็กเรื่องของโครโมโซมค่ะสามารถตรวจก่อนที่เราจะฝังตัวอ่อนได้ด้วยเพราะฉะนั้นโดยมากนะคะเด็กที่เกิดจากการทำ IVF หรือ ICSI ค่ะเขาก็จะมีความแข็งแรงค่อนข้างเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินั่นเองค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้อย่างมากทีเดียวสำหรับเทคโนโลยีการช่วยเจริญพันธุ์นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะคะแพทย์หญิงปนัดดาบรรยงวิจัยที่มาให้ความรู้และไขข้อข้องใจในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะพบกับจุฬารัตน์3ไลฟ์คนไข้อยากถามคุณหมออยากตอบทุกวันพฤหัสบดีเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ต้องสวัสดีค่ะEspero uma lua nascer. Essa noite não vai acabar.